เขาเลือกเดิมตอนที่2เนเจอร์ทีนี้จะเป็นเนเจอร์ทางแบบรอบนี้เราเจอที่เครื่องหมายชาร์ปใช่ไหมครับรอบนี้จะเป็นเนเจอร์เป็นตัวพูดให้เป็นทางแบบโดยที่ว่าโจทย์จะระบุข้างหน้าเลยว่าเป็นคีย์แฟกจะมีเครื่องหมายแฟกอยู่หลังตัวโน้ตนะครับแล้วการทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเต็มครึ่งเต็มครึ่งนะครับวิธีการนับเหมือนเดิมเลย2 2 1 2 2 2 1นะครับก็รีบพิมพ์ลงมาต่างกันอย่างเดียวคือต่างกันตรงที่ว่าเราจะเริ่มนับจากตัว effect ดูตรงไหน effect ในคีย์บอร์ดสีขาวหรือสีดำสีดำอันที่1กับอันที่2นะครับเราก็เริ่มนับจากตัวนี้เลยนี่คือ effect แล้วก็ใส่ตัวแรกมาเลย effect วันต่อไปเป็นอะไรครับนับเท่าไหร่2ข้อ1 2นี่คือ F คือฟานะครับอันต่อไปนับเท่าไหร่ครับ2 1 2 G อันต่อไปนับเท่าไหร่ครับ1เป็นอะไร A เป็น G ชาร์ปได้ไหมไม่ได้เพราะว่าซ้ำตัวนี้นะครับให้ใช้เป็น A แฟกนะครับอันต่อไปนับเท่าไหร่2เป็นอะไร1 2 D แฟกอันต่อไปเป็น1 2 4อันต่อไปเป็น D แล้วก็ E แฟกผมจะ E แฟกนะครับนี่ก็เอาโน้ตมาใส่เหมือนเดิมนะครับกุญแจตอนหัวอยู่เส้นที่2แล้วก็เส้นที่2เป็นโน้ตตัวอะไรตอนทีนี้ตัว E แฟกอยู่ตรงไหนของทั้ง5เส้น1 2ต่อไปถูกทุกข้อเลยนี้ก็มีนะครับแต่เวลาเขียนดูนี่เป็นหลักเอาง่ายๆนะวิธีง่ายๆดู G เป็นหลักเพราะเส้นที่2ใช่ไหมครับดูว่าตัว E ข้างล่างกับ E ข้างบนอันไหนใกล้กว่ากันเราก็เลือก E ข้างล่างเพราะถ้าเราเขียน E จากข้างบนมันขึ้นมาตรงนี้เลยมีฟาตอนลาทีโดเลมีเสี่ยงต่อการเขียนโน้ตผิดได้ง่ายใช่ไหมครับเพราะเราต้องมานั่งนับเส้นตัวเองแต่ถ้าเราเขียนจากข้างล่างนั่นเขียนจากข้างล่างนี่มีฟาตอนลาทีโดมีเห็นไหมมันจบแค่ตรงนี้จบแค่บรรทัดหน้าเส้นตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ถามว่าผิดไหมไม่ผิดถูกเหมือนกันครูให้ถูกถ้าทำพวกนี้ถูกนะครับแต่มันเสี่ยงต่อการผิดได้ง่ายทีนี้ก็หมายแฝงมีตัวอะไรมั้งE A D ใช่ไหมนับยากไหมรักไข่เลย1 2 3 4 2 3 4ใช่ไหมนับเลยตัวที่5ตัวที่8 10โอเคไหมครับทางแฟกกับทางชาร์ปทำเหมือนกันเลยต่างกันที่ว่าเราเริ่มนับตัวแรกจากตัวแฟกนะครับโอเคนะเรื่องนี้คุณจะเปลี่ยนเป็นไมเนอร์แล้วทีนี้บันไดเสียงไมเนอร์ทุกอย่างทำเหมือนกันหมดเลยเปลี่ยนแค่โครงสร้างนะครับทีนี้โครงสร้างของไมเนอร์คือเป็นที่มากกองเตียงเลยเป็นที่มากตามนี้ตึงโป๊ะตึงใช่ไหมคิดมากไปแล้วเราคิดมากนะครับเต็มครึ่งเต็
เต็มครึ่งเต็มเต็มนี่เลยโครงสร้างวันในเสียงไมเนอร์นะครับลักษณะของไมเนอร์ตัวแทนของมันคืออะไรเอ็มอะไรเอ็มใหญ่เอ็มเล็กเอ็มเล็กนะครับ G ไมเนอร์ A ไมเนอร์ C ไมเนอร์ไอตัวเอ็มเล็กเนี่ยคือลักษณะของแทนของว่าไมเนอร์นะครับเหมือน V แฟกไมเนอร์ได้ไหมC ชาร์ปไมเนอร์ได้ไหมได้หมดเพราะสดชื่นได้หมดนะครับได้หมดไม่ว่าจะเป็นชาร์ปหรือเป็นแฟกสามารถเป็นไมเนอร์ได้ทั้งนั้นนะครับทีนี้วิธีทำเหมือนกันเลยเหมือนกันทุกอย่างเริ่มจากว่าเป็นเอาก่อนเลยเอาสมมติข้อนี้กูเอาเป็น G minor นะครับ G minor ก่อนก็ว่าคีย์บอร์ดมันเริ่มนะครับทีนี้เริ่มจากอะไรครับเริ่มจาก G นะครับ G นับมา2เป็น A นี่นับไปเท่าไหร่1เป็นอะไร A ชาร์ป B แปดอย่าลงตามครูสามทำไม่ผิดนะครับแล้วเป็น B แปดนะครับอันต่อไปนับเท่าไหร่2เป็น C อันต่อไปนับเท่าไหร่2เป็น D อันต่อไปเป็น E แปดเป็น E แปดอันต่อไปเป็นอะไรครับ E แปดอยู่นี่1 2เป็น F อันต่อไปเป็น D อันนี้ก็คือโครงสร้างของไมเนอร์นะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับเมเจอร์ให้ดูระหว่าง E เหมือนกันเต็มครึ่งเต็มครึ่งเริ่มจาก E เหมือนกันดูว่ามันต่างกันไหมไอ้พวกติดเครื่องหมายพวกนี้นะลองดูเอาเริ่มจาก E นี้เป็น A อันต่อไปนับ2 1 2เป็น B อันต่อไปเป็น ไม่ช้าเพราะนับ1อันต่อไปเป็น D อันต่อไปเป็น E อันต่อไปเป็น F ช้าอันต่อไปเป็น D เห็นไหมครับต่างไหมแฝงกับไม่แฝงแฝงกับไม่แฝงสำหรับนี้ช้ากับไม่ช้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนักเรียนต้องจำโครงสร้างเวลาสอบต้องจำข้อสอบไม่จดข้อสอบนะจำข้อสอบว่าเต็มครึ่งเต็มครึ่งต่อไปเนอะเต็มครึ่งเต็มครึ่งเต็มเห็นไหมตึงก็ตึงเพลงอะไรคิดมากเข้าสถานการณ์มากเลยเอาเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำเดี๋ยวสุ่มเลขอ่ะเพราะมีสุ่มง่ายเลขมีไม่เยอะคนที่มี10 คน11 คนเอาเป็นเอาเป็น B flat minor B flat minor 1 2 3 4 5 6
เบอร์อะไร10 คนนี่ตอบเรื่อง14 ข้อเอาใครได้จากไหนมาเขียนก่อนเลยคนละตัวใช่เปล่าเขียนตรงนี้เลยแล้วแต่อยากเขียนเรื่องอะไรต้องเขียนคนละตัวเราขึ้นไปอะไรนะเดือนที่แล้วปิดแล้วนะคนเดียวจะกันเลยอ๋อเหลือแล้วเราได้ถามว่าแค่ผมอย่างนี้ไหมอย่าดูแล้วไม่เขียนนี่นะพูดไม่ออกวงกลมอย่างเดียวง่ายสุดแล้วการแข่งต้องมีกี่แบบมีกี่แบบรอบไปที่รอบเขา2 แบบมีแบบข้ามเส้นกับในช่องนี่ไงข้ามเส้นแล้วมันจะไปมั้งในช่องมันจะไปต่อยาวไปเลยแล้วที่เหลือต้องมาดูว่าแฝดตัวไหนบ้างแล้วก็มาใส่กับแฝดบันไดเสียงคนต้องก้าวข้ามตามบันไดเป็นทีละขั้นคู่เส้นมันหมดแล้วจะทำเส้นเมย์นี้ไม่ได้ไปลบแต่ไอ้รักน้องคนหนึ่งว่าอะไรข้างๆผมไม่ใช่แล้วไหนก็มาแฟนอยู่หน้าตัวโน้ตระดับเดียวกับตัวโน้ตทีนี้ตัวแบบนี้ไม่ต้องไปขีดเส้นคาดมันนะถ้าโน้ตเป็นแบบนี้ก็แบบนี้ได้เลยโอเคไหมไม่ต้องไปแบบโอเคอาทิตย์หน้า2 กี่ข้ออาทิตย์หน้าน้อยสุด5 ข้อมากสุดก็10 ข้อรวมกันระหว่างในเรื่องกับไม่เรื่องถ้ามันมีแค่50 นาทีก็มีแต่แบบนี้ใช่มีสูตรแล้วนาทีพอไหมไม่เพราะเรา10 นาทีนานเกินเขาไม่เอาไอ้นี่อย่างเดียวอันนี้เขาไม่เอาแต่ว่าก็คือเช็คเราก็หาตัวแรกเองแล้วก็เต้นแต่เช้าแต่ก็ไปหาอีกไม่ต้องหาเอาหมดแล้วเอาอีกข้อหนึ่งมีสูตรลับไหมครับสูตรลับมีทำแบบนี้ทุกอันเลยแล้วก็นั่งจำจริงๆคนดนตรีเขาทำแบบนี้จริงๆสูตรลับเขาง่ายๆเลยเนี่ยเขาทำแบบนี้ทุกอันแล้วเขามานั่งจำว่ามีแฟกไมเนอร์มีติดพวกนี้กี่ตัวเอาซีไมเนอร์
ขียนดูอยู่ว่าเขียนถูกไหมนี่อย่างที่นักเรียนคิดติดกันมากคือการเขียนโครงสร้างห่างกันแล้วตัวเองงงเองสมมติตรงนี้ C แล้วปุ๊บ D ก่อนนี้อะไรวะเข้าใจไหมทั้งที่อันนี้มันคืออันเดียวกันนะเพราะฉะนั้นโครงสร้างเขียนติดกันเลยเนี่ยอย่างเงี้ยให้มันติดกันเลยเอาเล่นที่สิใครนี่กูรู้เล่นนะหรอเขียนมาเขียนมาโอ้พี่ถูกไหมมันไอ้คนหนึ่งรูปนี้คิดเป็นหลักฐานต้องเขียนไม่มีเมนูด้วยคนหนึ่งเป็นโมก็ถูกตีปิดแล้วนะไม่มีให้แค่นี้อย่างเดียวแค่นี้เลยสอบเป็นมีแก้ไหมต้องแก้ไหมหรอต้องผ่านทุกคนสิหนูก็ผู้บอกว่าดูส่วนอยู่ในนี้เพราะว่าเวลาเราจะได้เขียนอะไรหรือว่ามันอยู่ทีนี้มันอยู่ตรงกลางนั่นแหละก็เขียนจากส้มก่อนเขียนจากส้มก็ได้อันหนึ่ง2 3 เคยคิดได้ต่างกันเวลามีใครคิดได้ต่างอย่างนี้ถูกไหมคิดว่าแน่นอนที่คุณถึงแน่นอนถูกแน่นอนขอพูดจะรักแล้วพวกเองถูกนะครับสี่เต็มเป็นดีครึ่งถูกทำไมเมื่อกี้เวลาขึ้นจากโครงการของก็เลยงงใช่ไหมก็นี่มันอยู่บนระหว่างโครงการก็เริ่ม1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ก็เส้นช่องหรือว่าช่องเส้นเหมือนกันจะเริ่มจากตัวนี้ก็ได้หรือจะเริ่มจากโดเรมีฟาซอลลาทีโดแบบนี้ก็ได้นะครับจะเขียนแบบข้างล่างหรือแบบข้างบนก็ได้เหมือนกันนะครับทีนี้ก็เลยเสียงไม่เริ่มมีใครสงสัยอะไรบ้างก็เดี๋ยวข้างหน้า
10 คะแนนเป็นครั้งที่1 10 คะแนนเป็นครั้งแรก โชว์สูตรโรยดูหน่อยก่อน อะไรนะครับ โชว์สูตรโรยดูหน่อย สุดโอ้นี่ไงเขียนแบบนี้ให้ครบอันเลยมีทั้งหมด12อันนี่ไง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อันแล้วก็จำได้ก็โอ้เลยเบเกอร์12เบเกอร์12 14นั่นทำให้ต้องการแล้วนั่นจำแค่นี้ก็พอแล้วที่เดี๋ยวก็จะนั่งทำเองนี่ไงแต่วิธีการทำในกระดาษให้เร็วอ่ะเราไม่ต้องอันนี้เองเหมือนสมมติข้อ1ถ้าครูทำเป็นซีปุ๊บข้อ2เริ่มคีย์ไม่ต้องเขียนนี้ใหม่คีย์บอร์ดก็ไม่ต้องเขียนใหม่ก็เริ่มคีย์เลยใช่ไหมเริ่มคีย์เลยเอาเต็มก็ทำต่อไปเลยข้อ1ข้อ2นี่เรียงไม้ครบพอครบเสร็จก็จะทำอันนี้เอามันน่าจะเร็วกว่าใช่ไหมแต่สมมติพอตัวครูมีแบบนี้อยู่10 บรรทัดมันนั่งวาดคีย์บอร์ดอยู่10 อันมันนั่งเขียนโครงสร้างอยู่10 อันมันก็จะช้าแต่เขาก็ยังต้องเขียนโครงสร้างไว้ที่หัวกระดาษด้านหลังเลยซีกด้านหลังเขียนเลยอันใหญ่ๆแล้วก็ทำข้อ1 ถึง 10 ยาวเลยเริ่มจากเขียนโจทย์ข้อแรกก็คือตัวแรกก็เป็น C minor เขียนตั้งเลย C minor อันนี้ก็เต็มครึ่งใช่ไหมพอข้อที่2ถ้าครูให้เป็น B flat ก็ทำอันนี้มาทำไปเรื่อยๆเอากระดาษเข้าไปเพิ่มได้ไหมครับ ด้านหลังก็พอแล้วใช้ไม่เยอะ พลิกลำบาก ตั้งมีใครสนใจอะไรบ้างหมดแล้วไม่มีแล้วถ้าเป็นเซเว่นจะเป็นเรื่องของคอร์ดอันนี้มันได้เสียงเราจะพบกันภาพหลังๆมันจะเป็นตัวตอนนี้1 โน้ตมีโน้ตแค่1 ตัวเดี๋ยวพอหลังจากสอบจะเป็นขั้นผู้เขียนจะเป็นโน้ต2 ตัวพอหลังจาก2 ตัวเสร็จเดี๋ยวจะเป็น3 ตัวยังไงครับ3 ตัว3 ตัวก็คือคอร์ดจะเป็นโน้ต3 ตัวที่เล่นพร้อมกันแล้วจะเป็นคอร์ดเหมือนในกีตาร์เวลาเราจัดคอร์ด C คอร์ด C จะประกอบด้วยโน้ต3 ตัวที่เล่นพร้อมกันแต่กีตาร์มีกี่สาย6 สายใน6 สายนั้นก็จะมีแค่โน้ตแค่3 ตัวไม่เกินจากนั้นใน6 สายมันแค่ซ้ำกันว่าโดมีซอนแล้วก็มีตัวโดสูงตัวซอนสูงหรือว่าตัวมีต่ำอะไรแบบนั้นแค่นั้นเองนะครับมันจะมีโน้ตอยู่แค่นั้นอันนั้นคือเรื่องคอร์ดซึ่งเจอแน่นอนครูจะถามว่าคอร์ด C ประกอบไปด้วยโน้ตอะไรบ้างแล้วนักเรียนเขียนไอ้โน้ต3 ตัวนี้คือคอร์ดอะไรกอไก่ F ขอไข่ C D คอควาย A minor งองู B flat 7ขออะไรขอ4รู้ได้ขออะไรขอ F ฟาราโดคือขอ F มีเทคนิคจำไทยกับอังกฤษไหมครับมีเทคนิคจำไทยกับอังกฤษไหมตัวเลขนี้ก็จำโดก็มีมีอะไรต้องซ้อมมีอะไรต้องซ้อมเลยอย่าไปลงตัวเทคก็พอจบเทคนิคเอาเทคนิคอะไรเทคนิคจะมีหรือไม่มีวันนี้เลยนะอะไรนะว่าได้ยังไปถึงมาลงมือได้แต่ถ้าลงน้ำยังต้องรอเขาประกาศรับสมัครคนประจำสากลพวกรายการอะไรพวกนี้เพราะยังไม่มีคนเข้าชื่อรายการ